จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉันจะมีบ้างไหมที่เธอจะนึกถึงวันดีๆที่เคยสวัสดีครับมาอยู่กับช่องเดอะระชาแนลอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำการวิเคราะห์ตัวอย่าง The Gifted Generation นะครับผมใน EP ที่ 9 นะครับก็ต้องบอกว่าใน EP ที่ 8 นะครับผมเป็นพาร์ทการย้อนอดีตนะครับของผอ.ตั้งแต่ตอนเริ่มก่อตั้งคลาสกิฟต์นะครับและสาเหตุที่ทำไมผอ.เนี่ยต้องดูแลคลาสกิฟต์และผลักดันให้คลาสกิฟต์เนี่ยมีอยู่จุดเริ่มต้นเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเพราะกระทรวงนั่นเองนะครับกระทรวงนี่คือตัวร้ายเลยส่วนผอ.เนี่ยเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นถ้าเขาไม่ทำกระทรวงก็จะจัดการเขานะครับคลิปนี้เป็นการวิเคราะห์ตัวอย่างนะครับผมในขณะที่ผมมาทำคลิปนี้ก็ต้องบอกว่า EP ที่ 9 ยังไม่ได้ออนแอร์นะครับผมถ้าผมพูดตรงไหนผิดพลาดประการใดในวันที่ออนแอร์แล้วไม่เป็นอย่างที่ผมพูดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับผมก่อนที่จะไปพูดถึงใน EP ที่ 9 นะครับขอย้อนกลับไปพูดใน EP ที่ 8 ก่อนละกันว่าเขาได้ทิ้งปมอะไรให้เราได้รับทราบบ้างนะครับใน EP ที่ 8 อย่างที่บอกข้างต้นว่ามันเป็นการย้อนอดีตผอ.เนี่ยเล่าจุดเริ่มต้นนะครับผมให้แปลงฟังนะครับซึ่งตัวของผอ.เองนะครับผมเขามีเพื่อนอยู่1คนชื่อว่ายุทธนะครับและอีก1คนก็คือแฟนของผอ.เองที่มีชื่อว่าเนตรนะครับที่เราได้เห็นตอนเปิดซีรีส์นะครับผอ.ตอนวัยหนุ่มที่รับบทโดยลีเนี่ยกับยุทธนะครับที่รับบทโดยเตตะวันกระตุ้นศักยภาพของเนตรที่รับบทโดยน้ำตาลทิพย์นารีนะครับและผลข้างเคียงของเนตรคือเขาเนี่ยเป็นไข้หวัดอยู่แล้วเหมือนเสียงกระตุ้นเซลล์กิฟต์เนี่ยมันทำให้กระตุ้นไวรัสในสมองของเธอด้วยซึ่งทำให้กระทรวงนะครับผมเอาไวรัสที่อยู่ในตัวของเนตรนะครับผมไปผลิตเป็นนิดเอติเอกนั่นเองนะครับผมซึ่งนิดเอติเอกเนี่ยปัจจุบันทางกระทรวงเนี่ยใช้เป็นตัวต่อรองกับผอ.นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถกำจัดคนที่มีเซลล์กิฟต์ได้นั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผอ.เนี่ยเล่าให้กับแปงฟังผอ.เลยจำเป็นต้องดูแลคลาสกิฟต์นะครับเพราะถ้าเขาไม่ทำเนี่ยทางกระทรวงก็จะจัดการกับเขานะครับซึ่งพอแปงเขาได้ฟังเนี่ยเขาก็รู้แล้วก็เข้าใจผอ.นะครับผมว่าทำไมผอ.เนี่ยถึงต้องทำแบบนั้นนะครับรวมถึงการทดลองกับเด็กธรรมดานะครับผมในซีซั่นแรกด้วยและอยู่ๆนะครับผมก็มีคลิปหลุดนะครับของนักเรียนห้องกิฟต์นะครับผมตอนที่เขาเนี่ยใช้ศักยภาพตรงหน้าห้องเรียนฉากนี้จะเป็นฉากในซีซั่นแรกนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจนะครับผมกับคนธรรมดาเพราะว่าเหล่านักเรียนพวกนี้เนี่ยมีพลังวิเศษนั่นเองนะครับผมสามารถทำอะไรเนี่ยได้มากกว่าคนธรรมดาและในฉากนี้เราก็จะเห็นว่าท่านพิเชษนั่งดูคลิปนี้อยู่แล้วท่านพิเชษก็ยิ้มมุมปากนะครับทำให้เราได้รู้ว่าทางกระทรวงเนี่ยเป็นคนที่ปล่อยคลิปออกไปนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เป็นปมใน EP 8 นะครับผมที่เขาเนี่ยเปิดให้เราเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์ตัวอย่างใน EP ที่ 9 กันต่อแต่ก่อนที่ไปพูดถึงใน EP ที่ 9 นะครับผมเขาได้มีมินิซีรีส์เล็กๆนะครับผมเป็นเหมือนแบบเป็นพาร์ทแยกของ The Gifted Generation นะครับที่ใช้ชื่อตอนว่าอุ่น I Love นะครับซึ่งถ้าพูดตามตรงเนี่ยมินิซีรีส์เล็กๆตรงนี้นะครับผมเหมือนเป็นซีรีส์ไทยอินเนี่ยเพื่อโปรโมทสินค้าที่เป็นสปอนเซอร์มากกว่านะครับแต่มันมีช็อตหนึ่งที่น่าสนใจผมเอามาเล่าให้ฟังเล่นๆแล้วกันแต่ไม่เกี่ยวกับตัวของเนื้อเรื่องนะครับอุ่น I Love นะครับผมจะเป็นเรื่องราวของผู้หญิงที่ชื่อหยิมนะครับตัวของหยิมเนี่ยแอบหลงรักผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นคนที่คลั่งไคล้เกี่ยวกับการวิจัยไข่ไก่มากๆเลยหยิมเนี่ยตัดสินใจที่จะไปบอกรักเขานะครับผมแต่เขาเนี่ยก็คุยกับไข่ไก่บอกว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะเลือกคบกับผู้หญิงสักคนหนึ่งก็ขอให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยพิเศษกว่าไข่ไก่ละกันแต่ก็คงไม่มีหรอกเพราะว่าการที่เขาได้อยู่กับไข่ไก่เนี่ยมันพิเศษที่สุดอยู่แล้วและตัวของหยิมนะครับผมเขาก็มาแบบยืนเซ็งๆอยู่ตรงข้างล็อกเกอร์นะครับแต่มันเป็นล็อกเกอร์ที่มันอยู่ข้างๆกับห้องของนักเรียนกิฟต์รุ่นพี่นะครับฉากนี้มันจะเหมือนจักรวาลร่วมซึ่งมันเป็นฉากเดียวกับที่เวฟเอาเทปกระตุ้นศักยภาพนะครับผมมาเปิดในห้องซึ่งในฉากนี้ไทม์เนี่ยแอบอยู่ในห้องนะครับเป็นใน EP แรกเลยของซีรีส์นะครับและเมื่อเทปเนี่ยมันถูกเปิดเสียงกระตุ้นศักยภาพออกมาไทม์เนี่ยก็ถูกกระตุ้นศักยภาพแล้วก็ปวดหัวนะครับรวมถึงหยิมนะครับผมที่อยู่นอกห้องด้วยเขาก็ได้ยินเสียงกระตุ้นศักยภาพแล้วหยิมเนี่ยก็รู้สึกปวดหัวขึ้นมาตรงนี้เนี่ยหยิมเนี่ยคงไม่เกี่ยวข้องกับในเนื้อหาของ The Gifted Generation อย่างแน่นอนแต่เป็นแค่พาร์ทแยกอย่างที่ผมบอกนะครับผมเป็นแค่มินิซีรีส์ที่เขาทำมาเพื่อโปรโมทสินค้าที่เป็นสปอนเซอร์เฉยๆซึ่งหยิมเนี่ยถูกกระตุ้นศักยภาพไปเธอก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่พิเศษมากพออาจจะพิเศษกว่าไข่ไก่สำหรับผู้ชายที่เธอเนี่ยต้องการบอกรักแล้วณตอนนี้นะครับจะต้องมารอลุ้นกันว่าเธอจะมีศักยภาพอะไรนะครับหลายๆคนก็คงจะถ้าสมมุติว่าหยิมเนี่ยเป็นเด็กกิฟต์จริงทำไมไม่เข้าไปอยู่กับคลาสกิฟต์ล่ะถ้าสมมุติว่าเนื้อหาเขาจะทำให้มันแบบสมเหตุสมผล
นะครับหยิมเนี่ยถูกกระตุ้นศักยภาพในตอนที่ไทม์ถูกกระตุ้นศักยภาพเหมือนกันตอนที่ผอเนี่ยกระตุ้นศักยภาพเด็กคนอื่นหยิมถูกกระตุ้นศักยภาพไปแล้วเธอก็เลยไม่ได้เข้าไปอยู่ในห้องกีเพราะว่าเธออาจจะไม่รู้ว่าเธอเนี่ยมีศักยภาพอะไรนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไม่เกี่ยวกันนะครับเอามาพูดมาคุยเฉยๆก็รอลุ้นต่อไปว่ามินิซีรีส์ตอนนี้เนี่ยหยิมจะมีศักยภาพอะไรโอเคอันนี้เหมือนนอกเรื่องเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันแล้วกันนะครับผมไปวิเคราะห์ตัวอย่างใน EP ที่ 9 กันต่อแล้วกันนะครับผมในตัวอย่าง EP ที่ 9 นะครับผมเราจะเห็นว่าครูดารินเนี่ยเอานักเรียนห้องกิฟต์นะครับผมมานั่งประชุมกันในห้องประชุมมนเนี่ยก็ถามกับครูดารินว่าแล้วเราจะแก้ข่าวเรื่องนี้ยังไงคะครูดารินมันก็บอกว่าเราไม่ได้จะแก้ข่าวแต่เราจะยอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริงต่างหากซึ่งครูดารินนะครับก็ได้จัดงานแถลงข่าวข้อเท็จจริงและตอบข้อสงสัยต่อสังคมในประเด็นนักเรียนที่มีศักยภาพและโครงการหลักสูตรพิเศษซึ่งก็เป็นงานแถลงข่าวนะครับเพื่อบอกกับสื่อมวลชนและทุกคนบนโลกเนี่ยว่าเด็กพิเศษที่มีศักยภาพเหนือคนธรรมดาเนี่ยมันมีอยู่จริงนะครับอันนี้คือจุดประสงค์ของกระทรวงนะครับซึ่งท่านพิเชษฐ์บอกกับครูดารินว่าคุณก็จัดการให้มันเรียบร้อยแล้วกันอย่าลืมนะว่าการเปิดเผยความจริงเรื่องเด็กกิฟต์เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่สำคัญที่สุดซึ่งแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับผมที่ทางกระทรวงเนี่ยต้องการมันต้องมีประเด็นอะไรที่มันแฝงไปมากกว่านั้นตรงนี้นะครับผมถ้าให้ผมเดาเนี่ยผมคิดว่าการเปิดเผยว่ามีเด็กพิเศษเกิดขึ้นที่โรงเรียนเนี่ยจริงๆทางกระทรวงเนี่ยอาจจะเปิดโอกาสให้คนที่รู้เรื่องราวนะครับผมและยอมรับมันเนี่ยเข้ามากระตุ้นศักยภาพถ้าใครที่มีศักยภาพแล้วเนี่ยก็จะได้ฝึกฝนต่อไปถ้ากระทรวงเนี่ยต้องการแบบนั้นเขาก็สามารถควบคุมได้อยู่แล้วเพราะเขาเนี่ยมีนิดเอกเนี่ยอยู่ในมือนะครับเขาสามารถใช้ควบคุมคนที่มีศักยภาพได้อยู่แล้วนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแผนการแฝงของกระทรวงนะครับแต่ถ้าพวกคุณคิดแบบไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูแล้วกันนะครับผมก็อาจจะเดาไม่ถูกนะเพราะว่าซีรีส์ไม่ได้ให้เราเดาง่ายขนาดนั้นนะครับผมจากที่เราได้ดูมาหลาย EP ฉากต่อไปนะครับผมจะเห็นว่าผอ.นะครับฝึกศักยภาพให้กับแปลงนะครับซึ่งเราเนี่ยจะได้เห็นกันแล้วว่าขีดจำกัดของแปลงเนี่ยคืออะไรผอ.เนี่ยบอกกับแปลงว่าถ้าคุณอยากจะขัดขวางพวกเขาแค่อุดมการณ์เนี่ยคงไม่พอหรอกนะผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะทะลุเพดานของคุณสักทีคุณต้องแกร่งขึ้นกว่านี้ถึงจะควบคุมทุกคนได้ซึ่งในฉากนี้เราจะเห็นว่ามีนักเรียนหลายๆคนนะครับผมเข้ามายืนอยู่และแปลงเนี่ยก็เดินเข้าไปหานักเรียนพวกนี้อาจจะเป็นการที่แปลงเนี่ยต้องฝึกศักยภาพของตัวเองให้ทะลุขีดจำกัดของตัวเองสักทีและขีดจำกัดของแปลงคืออะไรล่ะจะเหมือนผอ.หรือเปล่าผอ.เนี่ยขีดจำกัดของเขาเนี่ยครับนอกเหนือจากการสัมผัสที่ร่างกายเขายังสามารถสั่งการโดยที่ไม่ต้องสัมผัสร่างกายได้ด้วยนะครับผมซึ่งแปลงเนี่ยถ้าทะลุขีดจำกัดของตัวเองไปแล้วนะครับเขาจะใช้ศักยภาพได้เทียบเท่ากับผอ.หรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราเนี่ยเดากันมาตั้งแต่ EP ก่อนแล้วว่าขีดจำกัดของแปลงเนี่ยคืออะไรและแปลงเนี่ยจะสั่งการโดยที่ไม่ต้องสัมผัสตัวเนี่ยได้เหมือนกับผอ.หรือไม่หรือแปลงอาจจะทำได้มากกว่าผอ.อันนี้เราต้องรอลุ้นนะครับนักเรียนพวกนี้อาจจะเป็นเพียงแค่คนธรรมดาที่มาให้แปลงเนี่ยได้ทดลองและเมื่อมาถึงวันที่จะแถลงข่าวนะครับผมเราก็จะเห็นว่าท่านพิเชษฐ์ครูดารินแล้วก็เด็กห้องกิฟต์นะครับผมก็อยู่ในห้องนี้แปลงเนี่ยเขาเดินเข้ามานะครับผมแล้วก็บอกว่าเริ่มเลยก็ดีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าแปลงเนี่ยน่าจะฝึกตัวเองจนศักยภาพเนี่ยทะลุเพดานแล้วเรียบร้อยนะเขาถึงกล้ามาคนเดียวนะครับผมแล้วก็แบบว่าเฮ้ยเริ่มเลยก็ได้ในใจอาจจะแบบว่าคิดว่ายังไงเนี่ยฝึกมาแล้วเรียบร้อยวันนี้เขาอาจจะต้องการเปิดโปงกระทรวงและสิ่งที่ผอ.เนี่ยต้องการให้เขาเนี่ยควบคุมคนอื่นแปลงจะใช้ศักยภาพเนี่ยให้เพื่อนๆของตัวเองเนี่ยมาช่วยเปิดโปงหรือเปล่าหรืองานนี้แปลงจะยังจะบุกเดี่ยวอยู่อีกแต่การที่เขาเนี่ยบุกเดี่ยวมาหลายงานแล้วเนี่ยมันพังมาหลายงานแล้วตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วครั้งนี้เราต้องมาดูกันครับอันนี้ลุ้นมากๆเลยว่าแปลงจะจัดการยังไงนะครับผมจะขัดขวางกับทางกระทรวงได้หรือเปล่าซึ่ง EP ต่อไปเป็น EP ที่ 9นะครับผมซีรีส์ยังไม่จบเพียงแค่นี้แน่นอนว่าอุปสรรคของเขาคงยังต้องมีต่อไปอันนี้เป็นการวิเคราะห์ตัวอย่าง EP ที่ 9นะครับผมก็ต้องบอกเหมือนเดิมว่ามันเดาไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับผมมันอาจจะมีแบบว่าปมเยอะแยะมากมายที่ยิ่งกว่านี้นะครับและเรื่องในอดีตของผอ.เนี่ยเขายังเล่าไม่จบเพียงแค่นั้นนะเพราะว่ายังมีอีกบางฉากที่เราไม่ได้เห็นอย่างฉากที่ท่านพิเชษฐ์เนี่ยจับใครคนนึงมานั่งมัดอยู่ที่โต๊ะนะครับผมแล้วก็ตบหน้านะครับซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นผอ.นะครับผมในวัยหนุ่มซึ่งไม่รู้ว่าเขาโดนมาจับมัดเพราะอะไรอาจจะประมาณว่าขัดขวางกระทรวงหรือไม่ปฏิบัติตามกฎของกระทรวงอีกอะไรเงี้ยก็เลยโดนสั่งสอนอีกอะไรประมาณนั้นนะครับและอย่างหนึ่งก็คือเราไม่รู้ว่าเนตรที่ถูกกระทรวงเนี่ยนำไปทดลองแล้วผลิตไวรัสนิดเองเนี่ยขึ้นมาเขาถูกรักษาจนหายยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าหรือตายไปแล้วและยุทธเพื่อนของผอ.นะครับเขาถูกลากไปเก็บ
จริงๆหรือเปล่าเพราะว่าตอนที่ผอ.เนี่ยถามถึงเพื่อนเขาว่าคุณฆ่าเพื่อนผมทำไมท่านวิเชษฐ์ถามว่าเพื่อนคุณคนไหนล่ะถ้าเป็นคนที่ร่วมมือทำผิดกับคุณน่ะผมก็ตามหาตัวเขาอยู่นะอันนี้ไม่รู้ว่าวิเชษฐ์เฉยไฉหรือได้เก็บเพื่อนของผอ.ไปแล้วเรียบร้อยนะครับถ้าอยู่ดีเนี่ยมีโผล่มาตอนท้ายอีกก็อาจจะเป็นอะไรที่พีคมากๆถ้ามาช่วยผอ.จัดการกับกระทรวงอีกนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหลายปมนะครับผมที่ยังไม่ได้เผยให้เราได้รู้นะครับวันนี้ก็มาทั้งวิเคราะห์ตัวอย่างแล้วก็มาพูดคุยเกี่ยวกับปมหลายๆปมนะถ้ามันผิดพลาดประการใดตอนที่ออนแอร์แล้วก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป